วัสดีครับผมใบพดชาแนลมาพี่น้องมื้อนี้เด็กก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเส้นเล็กน้ำตกหมูพี่น้องนะห้วยพริกป่นเดือดๆจังหน่อยพี่น้องนะผักกับผักแก้มก็ได้โหระพากับพริกจีพี่น้องมาพี่น้องมานี่เป็นไรพี่น้องหน่อยข้างพี่น้องน้ำซุปสุดยอดพี่น้องน้ำต้ม
สเต็ปพี่น้องรสชาติสุดยอดพี่น้อยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมซับสไครต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ